คูเชอร์ชุดครัวบิวอินแบรนด์ใหม่ล่าสุดครัวบิวอินหรูที่บ่งบอกความเป็นคุณที่สุดแห่งครัวบิวอินสวยด้วยสัมผัสหลากเสน่ห์ให้คุณเลือกออกแบบได้ตามใจและยังสามารถเลือกแบบที่ถูกใจได้จากอินสปิเรชันที่ผสมผสานอย่างเข้ากันทั้งเนเจอร์ลุคหรูอบอุ่นเป็นธรรมชาติชาร์มมิ่งวินเทจเข้ากับคนยุคใหม่ที่สะท้อนภาพความหวานสะดุดตาของเสน่ห์แบบย้อนยุคและยังมีให้เลือกอีกมากมายหลายสไตล์บ่งบอกเอกลักษณ์ของตัวคุณได้ง่ายขึ้นเพื่อให้ครัวของคุณนำแฟชั่นด้วยวัสดุระดับพรีเมียมนำเข้าจากต่างประเทศกว่า30แบบเช่นวิเนียร์สีดาร์กอีโบนีลายไม้ร่องลึกให้ลวดลายและผิวสัมผัสเหมือนไม้จริงลายหนังคอโคหนังจระเข้สวยหรูลายหนังออสติกหนังนกกระจอกเทศสีครีมสุดเอ็กซ์คลูซีฟและสีเทรนด์ใหม่อย่างซอฟต์สโตนและโกลมิลเลอร์ซึ่งยิ่งผสมผสานเข้าด้วยกันในสไตล์ของคูเชอร์ก็ลงตัวครัวหรูเป็นของคู่กันกับอุปกรณ์ประกอบเฟอร์นิเจอร์ระดับไฮเอ็นด์ที่จะทำให้คุณสัมผัสได้ถึงความสมูทเรียบลื่นอาทิเช่นรางลิ้นชักซอฟต์โค้ดนำเข้าจากเยอรมันรุ่น Architect ช่วยให้การใช้งานในครัวคูเชอร์เปิดปิดเรียบลื่นและยังรับน้ำหนักได้สูงสุดถึง60กิโลกรัมไม่เพียงใช้งานได้ดีแต่ยังสวยเนียบถึงภายในสังเกตที่ข้างลิ้นชักจะมีวัสดุให้เราเลือกอีกทั้งกระจกเหล็กและแบบเหลี่ยมหรือแบบกลมหรือแม้แต่ตู้แขวนที่ขาดไม่ได้ในชุดครัวยังมีระบบฟริกชันนำเข้าจากอิตาลีช่วยให้การเปิดตู้แขวนบานยกได้สมูทและหยุดตรงองศาใดก็ได้ตามใจต้องการและถ้าจะให้ง่ายที่สุดเข้ามาปรึกษากับทีม Interior Designer เพราะชุดครัวบิวอินดีๆสักชุดคงมีเรื่องให้ต้องสงสัยไม่สิ้นสุดมาลองสัมผัสด้วยตัวคนเองที่ SB Furniture ทุกสาขาหรือ www.sbdesignsquare.com